กระบี่มหาบรรพการจงกลับที่ของมันดูนั่นสิกระบี่มหาบรรพการเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเร็วเข้าวิ่งไปเร็วเข้าวิ่งไปเร็วเข้านี่ไปเร็วเข้านี่ไปกระบี่มหาบรรพการแทบออกจากฝักเทียนชุนสมพิโรธแล้วเร็วเข้ารีบมุ่งหน้าไปยังงานเลี้ยงวันเกิดด้วยความเร็วสูงสุดเขาควบคุมกระบี่มหาบรรพการได้จริงๆหรือว่าเขาคือเทียนชุนไม่น่าแปลกใจเลยที่เทียนชุนต้องการฉลองวันเกิดให้ท่านพ่อทำเช่นนั้นเทียนชุนแท้จริงแล้วคือบุตรชายของท่านผู้เท่าทันท่านพ่อลูกล้มเหลวในการจัดหาชีวิตเกษียณที่สงบสุขให้ท่านลูกชายของท่านเป็นคนอกตัญญูไอ้สาเลอตังเฉียวชิงเจ้าข้าท่านพ่อของข้าหรือทำเฉียวชิงหลังจากกันทำไมถึงมีศพอยู่ผู้เท่าทันที่เทียนชุนคารับโซนเสียชีวิตอย่างกระทันหันโดยไม่มีสาเหตุเป็นไปได้ไหมว่าเจ้าเพื่อที่จะผูกขาดเพราะผลประโยชน์จากเทียนชุนจึงกล้าฆ่าบิดาเขาต้องใช้เวทมนต์เพื่อควบคุมกระบี่มหาบรรพการท่านพ่อของข้าก็ชัดเจนว่าทุกเวทมนต์ของเขาเข้ามาคู่นี้ทุกท่านอย่าเชื่อเขาโดยเด็ดขาดทำเชียวชิงเจ้าคิดว่าพวกเราตาบอดหรือกระบี่มหาบรรพการอยู่ในมือของเขาชุดกระดาวตกอยู่บนตัวเขาท่านผู้นี้คือเทียนชุนด้วยตนเองอย่างชัดเจนเจ้าตั้งใจจะหลอกลวงพวกเราไปอีกนานแค่ไหนพวกคนช่วยโอกาสที่ตาบอดพวกเจ้ายังกล้าเรียกตัวเองชนชั้นสูงของยุนชนิดหรือหลานมันเซินเจ้าหมายความว่าอย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าตระกูลหลานของเจ้าตั้งใจที่จะต่อต้านเทียนชุนด้วยเช่นกันเพียงแค่กระบี่เล่มเดียวชุดกระชุดหนึ่งท่านพิสูจน์ได้หรือไม่ว่าเขาคือเทพสวรรค์เรซาระเจ้าหนูคนอุบายของเจ้าแบบนี้ทำได้แค่หลอกฝนชนชั้นต่ำพวกนี้เท่านั้นแหละเมื่อเจ้าเจอคนจากตระกูลหลานของเราผู้ได้รับการสนับสนุนจากกองทัพโตเทียนเจ้าก็ควรยอมรับความโชคร้ายของตัวเองซะทำไมข้าถึงไม่รู้ว่าแม่ทัพคนใดของกองทัพโตเทียนมีนามสกุลว่าแหลมฟังให้ดีนะข้าหลานแฟงเซินบุตรชายคนโตของตระกูลหลานคือผู้กองเคซื่อแห่งรัฐบุรพาของกองทัพโตเทียนข้าได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้มาว่าแม้ทัพขวาที่รงเซิงแห่งกองทัพโตเทียนกำลังเดินทางมาที่นี่ในขณะนี้เทพสวรรค์ครอบครองกายาจักรพรรดิแม้แต่ผู้ช่วยที่ไว้ใจของท่านก็ยังมาไม่ถึงท่านจะเป็นไปได้อย่างไรที่จะมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่เลี้ยงดูพวกคนฉวยโอกาสไร้ค่าข้าไม่มีเวลามาตามใจเรื่องไร้สาระของพวกเจ้าตั้งเฉียวชิงในเมื่อเจ้าพยายามปกปิดร่องรอยของเจ้าเช่นนั้นข้าจะถือว่านั่นคือการยอมรับของเจ้าพ่อข้าปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนลูกชายแท้เลี้ยงดูเจ้ามาด้วยความยากลำบากข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะเลี้ยงดูคนอกตัญญูเช่นนี้ขึ้นมาวันนี้ข้าจะลงทันเจ้าแทนสวรรค์เดี๋ยวก่อนปลายที่ยังในมาแอบอ้างเป็นเทพสวรรค์ในงานเลี้ยงที่จับโดยตระกูลหลานของข้าแถมยังก่อเหตุฆาตกรรมอย่างเปิดเผยเจ้าไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเลยจริงๆลุงหลานรีบโยนคนชั่วผู้นี้ออกไปโยนเขาออกไปงั้นหรือนั่นคงเป็นการปล่อยเขาไปง่ายเกินไปใช่ไหมงานเลี้ยงวันเกิดนี้ถูกทำลายลงเช่นนี้ในวันนี้ต้องมีคนรับผิดชอบเรื่องนี้ทั้งเทียนหงรอจนกว่าแม่ทัพควายที่หลงเซิงจะมาถึงสิ่งที่เราเจ้าอยู่ผู้โทษทางทหารอันได้แรงของกองทัพโตเทียนถูกต้องแล้วแทนที่จะพยายามรักษาหน้าอยู่ที่นี่แกควรจะรีบก้มกราบขอโทษเสียแต่เนิ่นๆบางทีเมื่อท่านแม่ทัพจีมาถึงพวกเรายังอาจจะพูดดีๆให้แกได้เพื่อให้แกได้ตายอย่างรวดเร็วเจ้าคนชื่อชาบังอาจรีบวันกระบี่ดาววงของเทพสวรรค์ลงซะหากใครกล้าขัดขวางข้าในวันนี้ข้าจะไม่ไว้ชีวิตพวกเจ้ากองทัพโตเทียนมาถึงแล้วใครกำลังก่อเรื่องวุ่นวายด้วยพระคุณอันใดขอบเขตของสวรรค์ลานฟังเซิงบุตรชายคนโตของตระกูลลานและอนุญาตพิเศษจากจักรพรรดิผู้กองเคซื่อแห่งรัฐบุรพาของกองทัพโตเทียนลานฟังเซิงมาปรากฏตัวแล้ว
เจ้าโจรตัวน้อยที่แซงทำพิธีสวรรค์นั้นทำไมไม่รีบยอมจะเมืองซะ ท่านพี่คนผู้นี้แอบอ้างเป็นท่านเทียนจุนและก่อความวุ่นวายในงานเลี้ยงท่านต้องพรุงความยุติธรรมให้พวกเราไม่ต้องกังวลอีรินพ่อบอกทุกอย่างกับข้าในข้อความแล้วคนชั่วบางคนที่ไม่รู้ว่าพลันออกมาจากที่ใดและยังต้องการพึ่งพาคนอุบาราคาโตเพื่ออวดอำนาจของตนที่นี่ช่างไร้สาระจริงๆท่านผู้กองหลานท่านมาถึงได้ทันเวลาพอดีท่านบอกว่าเขาแอบอ้างเป็นเทพสวรรค์แต่เขาสามารถใช้กระบี่ตาวงได้เรื่องนี้จะอธิบายได้อย่างไรแน่นอนนั่นเป็นเพราะมันเป็นของปลอมท่านผู้กองหลานท่านต้องไม่พูดจาเล่อๆกระบี่เล่นนี้นี่คือแม่ทัพขวาชีรุมเซิงเป็นผู้ส่งมอบให้ตระกูลทำด้วยตนเองท่านกำลังบอกเพียงว่าแม่ทัพขวาชีรุมเซิงผู้มีคุณอุปการตั้งใจปลอมแปลงกระบี่ตาวงของเทพสวรรค์หรือแน่นอนว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีกระบี่ตาวงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของกองทัพโตเทียนการเห็นมันเหมือนได้เห็นเทพสวรรค์เองของวิเศษอลัมค่าเช่นนี้จะถูกมอบให้ไปอย่างไม่ใส่ใจได้อย่างไรถูกต้องสิ่งที่บุตรชายของข้าหมายถึงคือกระบี่เล่มนี้เป็นเพียงสิ่งที่ใช้เพื่อเป็นข้อจำลองที่ตั้งใจแสดงความจริงใจเท่านั้นส่วนกระบี่ตาวงของจริงนั้นยังคงอยู่ในมือของเทพสวรรค์มีเหตุผลเอาละข้าเข้าใจแล้วตอนนี้มีหน้าเราคนชั่วผู้นี้จึงสามารถใช้กระบี่มหาบรรพการได้ถ้าอย่างนั้นมันก็แค่ของเล่นแบบความโง่เขลาเบาปัญญาหลอกลวงตัวเองและผู้อื่นหากเป็นจริงตามที่เจ้ากล่าวอ้างว่ากระบี่นี้เป็นของเลียนแบบเช่นนั้นใครๆก็ยกมันขึ้นได้ไม่ใช่หรือนั่นเป็นเรื่องธรรมชาติในเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมเจ้าไม่ดึงมันออกมาให้ทุกคนดูเล่ามันจะยากอะไรนักหนาดูให้ดีทำไมข้าต้องฟังเจ้าด้วยข้าสงสัยว่าเจ้าได้ติดตั้งกลไกบางอย่างไว้บนกระบี่เล่มนี้เพียงแค่รอให้ข้าแจ็คกระบี่ออกมาเตรียมที่จะซุ่มโจมตีข้าใช่หรือไม่เมื่อเผชิญหน้ากับคนนอกที่ไม่รู้ความจริงเหล่านี้บางทีวิชามานของเจ้าอาจจะหลอกพวกเขาได้แต่ตอนนี้เจ้ากำลังเผชิญอำนาจแท้จริงเจ้าควรยอมจำนนดูดีอำนาจที่แท้จริงนั้นหรือเจ้าผู้เป็นเพียงผู้กองแห่งกองทัพโตเทียนกล้าใช้ตราประจำภูมิภาคปลอมเสแสร้งต่อหน้าทุกคนว่าเป็นอำนาจที่แท้จริงของกองทัพโตเทียนเจ้ากำลังดูหมิ่นเทียนจุนอยู่หรือแม่ทัพนอกเมืองหลวงไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งทางทหารทั้งหมดในเมื่อวันนี้ท่านเทียนจุนไม่ได้อยู่ที่นี่ข้าคือตัวแทนของกองทัพโตเทียนช่างยิ่งใหญ่โซยิ่งหนักสำหรับกองทัพโตเทียนของข้าที่มีผู้กองไร้ประโยชน์เช่นเจ้าเป็นความเศร้าของกองทัพโตเทียนอย่างแท้จริงแค่เจ้านี่นะเจ้าที่ต้องทำงานหนักอยู่ชายแดนยังคิดว่าตัวเองเป็นกองทัพโตเทียนดีหรือน่าขำสิ้นดีตั้งเฉียวชิงข้าไม่อยากเสียเวลาพูดกับพวกเขาหากเจ้ามีความกล้าก็เข้ามาที่นี่องครักษ์จับตัวคนชั่วผู้นี้ยึดติดกับวิธีการเก่าๆอย่างดื้อรั้นอย่างที่สุดข้าหมดความอดทนกับพวกโง่เขลาเบาปัญญาที่มองโลกจากก้นบ่อแล้วสายหัวไปอะไรนะองครักษ์ปรมาจารย์ที่ตระกูลหลานฝึกด้วยในหลายพลานองครักษ์ปรมาจารย์ทรับทุกฟาร์มวิดีโอเอาชนะได้หรือเป็นไปได้อย่างไรตั้งเฉียวชิงข้าไม่ต้องการทำร้ายผู้บริสุทธิ์หากเจ้ายังเหลือมโนธรรมอยู่บ้างจงออกมาทันทีและตอบคำถามของข้าถามเจ้าว่าเจ้าฆ่าท่านพ่อของข้าหรือแล้วน้องสาวของข้าตังเจียซินอยู่ที่ไหนท่านพี่ช่วยข้าด้วยเขาจะมาเอาชีวิตข้าเทียนจุนเคยกล่าวว่าจะมาฉลองวันเกิดพ่อข้าหากท่านช่วยข้าไว้องค์เทียนจุนจะต้องตอบแทนท่านอย่างแน่นอนถูกต้องแล้วท่านพี่ปีศาจตนนี้เพิ่งจะฆ่าท่านผู้เฒ่าถังและตอนนี้มันก็พยายามทำร้ายเฉียวชิงมันกำลังต่อต้านท่านเทียนจุนอย่างชัดเจนท่านต้องจับกุมมันนี่จะเป็นความดีความชอบอันยิ่งใหญ่แน่นอนกองทัพโตเทียนจงฟังคำสั่งข้าจับตัวเขาลงมาให้ข้าเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรที่เผชิญกองทัพโตเทียนตอนนี้เจ้าคงไม่กล้าบ่มบอกแล้วใช่ไหมข้าขอเตือนเจ้าว่ากองทัพโตเทียนกวาดล้างไปทั่วจักรวาลภายใน4 คาบสมุทรไม่มีใครต่อต้านเราได้หากเจ้าไม่อยากตาย
ก็จงยอมรับชะตากรรมของเจ้าดูดีบางทีท่านเทียนจุนอาจจะลดโทษให้เจ้าก็ได้ คำสั่งทางทหารเป็นเด็ดขาดข้าถูกบังคับให้ต้องลงมือข้าไม่ตำหนิพวกเจ้าที่ไม่เคารพข้าแต่ในฐานะทหารของกองทัพโตเทียนพวกเจ้าควรใช้ดุลยพินิจของตนเองข้าจะนับให้พวกเจ้าแค่3เท่านั้นถ้าหลังจากนั้นพวกเจ้ายังไม่เคารพเช่นนั้นก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณี3 2 พวกเจ้ามายืนตะลึงอยู่ทำไมเขาแค่กำลังแสดงความแข็งแกร่งเท่านั้นรีบจับตัวเขาลงมาให้ข้าที่ร่มเส้นแม่ทัพขวากองทัพโตเทียนมาถึงแล้วใครกล้าก็ปัญหาคำนับท่านแม่ทัพขวาคำนับท่านเทียนจุนผู้ใต้บังคับบัญชามาสายโปรดอภัยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยท่านเทียนจุนไม่ท่านแม่ทัพขวายาทุกปีศาจตนนี้หลอกลวงกระบี่ดาววงที่อยู่บนพื้นเป็นของปลอมชุดกระดาวตกที่เขาสวมก็เป็นของปลอมนี่ท่านเทียนจุนจะสามารถมาถึงสถานที่จัดงานคอนทันได้อย่างไรเจ้าคนสายเลวที่ไม่รู้จักภูเขาเทซานนี่คือกระบี่ดาววงของจริงข้าจะส่งของจำลองมาได้อย่างไรในฐานะสัญลักษณ์ความไว้วางใจของเทียนจุนจางโมกเขาขึ้นกว่าจะยุ่ยากท่านแม่ทัพขวาท่านต้องล้อเล่นใช่ไหมท่านกำลังจะบอกว่าบุคคลผู้นี้เป็นท่านเทียนจุนจริงๆอย่างนั้นหรือแม่ทัพขวาท่านไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดอย่างแรกคนผู้นี้ไม่มีการศึกษาอย่างที่สองเขาไม่มีภูมิหลักเขาเป็นเพียงกรรมกรทำตัวจับชายแดนเขาจะเป็นองค์เทียนจุนไปได้อย่างไรกันท่านต้องเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนอื่นแน่รูปแบบแท้จริงของเทียนจุนจำเป็นให้เจ้าสอนข้าหรือเขาชัดเจนว่าเจตนาของท่านเทียนจุนคือไม่ให้ข้าเปิดเผยตัวตนของท่านในตอนนี้เขาไม่ใช่ท่านเทียนจุนอย่างแน่นอนท่านแม่ทัพขวาท่านทำให้พวกเราสับสนไปหมดแล้วทั้งเทียนหงไม่ใช่ท่านเทียนจุนเช่นนั้นเมื่อครูเจ้าคุกเข่าให้ใครข้าคุกเข่าให้กระบี่ดาวหลักการว่าการเห็นกระบี่ดาวเหมือนเห็นเทียนจุนเองพวกเจ้าไม่เข้าใจมันหรือเป็นเช่นนี้นี่เองถังเทียนหงไม่ใช่ท่านเทียนจุนจริงๆด้วยอย่าต้องดีใจไปแลนฟังเซิงเจ้ายอมรับผิดหรือไม่ความผิดเจ้ายังกล้าปฏิเสธความผิดอีกหรือพวกเขาลงมีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าท่านกำลังบอกว่าพี่ชายของข้าควรจะยืนดูไอ้สารเลวคนนี้แอบอ้างเป็นท่านเทียนจุนโดยไม่ทำอะไรเลยอย่างนั้นหรือท่านแม่ทัพขวาท่านต้องระมัดระวังในการตัดสินลูกชายข้าถูกใส่ร้ายเพียงเล็กน้อยการทำลายชื่อเสียงกองทัพโตเทียนไรๆถูกต้องเจ้าพลาดได้ยังไงเพคูหลานกำลังพยายามที่จะเอาท่านกองทัพโตเทียนอย่างเปิดเผยหรือข้าไม่กล้าผู้ที่ตัดสินลงโทษหลานแฟนเซินไม่ใช่ข้าแต่เป็นท่านเทียนจุนเองเป็นท่านเทียนจุนมองเห็นทุกสิ่งอย่างชัดเจนแม้จะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ตามท่านรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเจ้าหลานฟังเซิงเจ้าโดยไม่ได้รับอนุญาตเดระดมกองทัพโตเทียนไปใช้ส่วนตัวตามอำเภอใจทั้งกฎหมายทหารเจ้าจะต้องถูกปลดออกจากยศทหารและถูกเนรเทศไปยังชายแดนเพื่อเป็นยิ่งอย่างแก่ผู้อื่นไม่ในยะข้าถูกใส่ร้ายแทนแม่ทัพขวาผมการระดมกำลังกองทัพโตเทียนเป็นการทรงตัวของข้าเป็นเทียนเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่แอบอ้างเป็นองค์เทียนจุนผู้นี้ข้าไม่มีแรงจูงใจที่เห็นแก่ตัวอย่างแน่นอนคำพูดเหล่านี้เจ้าจงไปอธิบายต่อเทียนจุนด้วยตัวเองถ้าตัวเขาไปท่านแม่ทัพขวาข้าจงรับพักดีต่อองค์เทียนจุนอย่างที่สุดท่านแม่ทัพขวาท่านพี่ข้าถูกใส่ร้ายลานวันเซินลานอีเรนพวกเจ้าสองพ่อลูกสมคบคิดกับความชั่วร้ายโดยร่วมมือกับท่านเชียวชิงเพื่อสังหารแทนผู้เท่าทันพวกเจ้ายอมรับความผิดหรือไม่ท่านแม่ทัพการตายของท่านผู้เท่าทันไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราเลยเฉียวซิงสามารถพิสูจน์ได้ท่านผู้เท่าถังเสียชีวิตด้วยอาการป่วยใช่บิดาของข้าป่วยนะเป็นการตายตามธรรมชาติพวกเราสามารถเป็นพยานให้กันและกันได้ใช่กำลังป่วยหนักงั้นหรือเงินเดือนที่ข้าหามาได้จากการต่อสู้ภายนอกข้าส่งทั้งหมดกลับบ้านไปแล้วทำไมข้าไม่เห็นเจ้าไปรักษาพ่อแต่คุณกลับใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับสิ่งอื่นเช่ารถหรูและคฤหาสน์แทนนี่ยิ่งไปกว่านั้นหากท่านพ่อตายตามธรรมชาติจริงๆทำไมเจ้าไม่จัดงานศพให้ท่านพ่อแต่กลับใช้ศพของท่านมาจัดงานเลี้ยงวันเกิดปลอมๆนี้เห็นได้ชัดว่าเจ้ามีความลับต้องปิดบัง
เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาพูดที่นี่เจ้าไม่ได้กลับบ้านมาหลายปีแล้วข้าทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยดูแลบิดาและน้องสาวของข้าเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาเปล่าข้า เจ้ากำลังจะบอกว่าข้าทำผิดต่อเจ้าอย่างนั้นหรือ เอาล่ะ ตราบใดที่เจ้าบอกที่อยู่ของเจียซินให้ข้า เมื่อข้าพบเจียซินแล้ว และสอบถามนางว่าเกิดอะไรขึ้น หากข้าทำผิดพลาดไปจริงๆ ข้ายินดีที่จะคุกเข่าต่อหน้าเจ้า และก้มกราบยอมรับความผิดข้า เจสันนาน เจียซินกับน้องชายของข้าหลานยุนหาวตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกเห็น ตอนนี้เธอกำลังสนุกกับช่วงเวลาเล่าร้อนกับเขา ใช้เวลาค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมด้วยกัน พวกเขาจะจัดงานแต่งงานในเร็วนี้ พวกเขาคงจะมีความสุขไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว รักแรกพบอย่างนั้นหรือ ข้าเกรงว่ามันเหมือนบังคับสตรีบริสุทธิ์ให้กระทำสิ่งน่าละอาย คนที่รู้ว่าบิดาของตนเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า จะไปใช้ค่ำคืนพิเศษกับคนอื่นได้อย่างไร มันไม่สมเหตุสมผล ยิ่งไปกว่านั้น หากพวกเขารักกันอย่างดูดดื่มจริงๆทำไมเราถึงไม่เห็นพวกเขา มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของท่านพ่อ เห็นได้ชัดว่าพวกเจ้าทั้งหมด ได้กักบริเวณน้องสาวของข้าไว้ แม่ทัพควายองค์เทียนจุนสวยถูกชักจูงด้วยมนต์เสน่ห์ของปีศาจตัวนี้จึงได้ลงโทษพวกเราหรือเพราะถ้าพวกเราไปพบองค์เทียนจุนด้วยเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่เขาบรรยายข้าคิดว่าปีศาจตัวจริงพยายามมาลงเทียนจุนคือพวกท่านทั้งหมดต่างหากทหารพาคนทั้งสามนี้ไปกักขังไว้บ่อยหนักคนละ20 ครั้งจนกว่าจะมีคำสั่งต่อไปท่านแม่ทัพโปรดทบทวนใหม่ด้วยท่านแม่ทัพ โปรดเมตตาด้วย พวกเรารู้แล้วว่าพวกเราผิด เดี๋ยว ให้คุมตัวถังเฉียวชิงไว้ที่นี่ ข้ายังมีเรื่อง ที่ต้องสะสางกับเขา พาคนในตระกูลลานและคุณนางยุนเฉินทิ้งโอเปล่าที่เหลือออกไปทันทีจัดการพวกเขาไปทีละคนไปเร็วเข้าท่านแม่ทัพควายท่านไม่สามารถแยกแยะทุกผิดได้ตระกูลลานของข้าจะรายงานเรื่องนี้ต่อเทียนจุนแน่นอนเรื่องนี้ยังไม่จบเร็วเข้าไป ส่งคนไปสืบหาที่อยู่ของน้องสาวข้าเจียซิน จำไว้ว่าอย่าให้ศัตรูไหวตัวทัน ข้าเกรงว่าพวกเขาอาจจะใช้มาตรการที่สิ้นหวัง และทำร้ายน้องสาวของข้า ขอรับ อีกทั้ง จัดงานศพให้ท่านพ่ออย่างสมเกียรติ และเปลี่ยนชุดที่เหมาะสมให้ท่าน ท่านต้องทนทุกข์มาตลอดชีวิต ในยามที่ท่านจากไป อย่าให้ท่านต้องทนทุกข์ทรมานใดๆอีก ข้าเข้าใจแล้วจากกระบี่มหาประการออกมาแม่ทัพขวาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาเจ้าเป็นองค์เทียนจุนจริงๆหรือ ทั้งเฉียวชิง นับจากนี้ไป ข้าจะถาม1 คำถาม และเจ้าต้องตอบ1 คำถาม หากเจ้ายังคงโกหกอย่างมากมาย อย่าโทษข้าที่ละเลยความสัมพันธ์ในอดีตของเรา เข้าใจแล้ว ข้าถามเจ้าฆ่าท่านพ่อหรือไม่ ไม่บิดาเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจริง ยังโกหกอีก ๆหากท่านไม่เชื่อท่านสามารถตรวจสอบศพได้ข้าขอสาบานต่อสวรรค์บิดาเสียชีวิตกระทันหันจริงๆข้ารู้ชัดเจนว่าองค์เทียนจุนกำลังจะมาเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของท่านแต่ข้าก็ยังฆ่าท่านนั้นจะไม่เป็นการจงใจต่อต้านองค์เทียนจุนหรือ จริงหรือ จริงๆแล้วบิดาเลี้ยงดูข้ามาด้วยตัวคนเดียวแม้ว่าข้าจะไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์โดยสิ้นเชิงข้าก็ไม่มีทางฆ่าบิดาตัวเองได้ นั่นคืออะไร มีคือยาที่ข้าซื้อมาให้บิดาข้ายังไม่ได้ให้บิดาเลยเมื่อบิดาเกิดล้มป่วยกระทันหันและเสียชีวิต ข้าจะเชื่อไว้ก่อนว่าเจ้าไม่ได้ฆ่าท่านพ่อ แต่เจ้าจะอธิบายเรื่อง เจียซินกับตระกูลลานได้อย่างไร เป็นบุตรชายคนเล็กของตระกูลลานจุนเฮาที่ความใคร่ทำให้เขาตาบอดเขาลงไหลเจียซินหากข้าไม่ยอมตกลงเขาคงทำให้เราอยู่รอดในยุคนี้ได้ข้าไม่มีทางเลือก ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ความจริงที่ว่าเจ้าล้มเหลวในการดูแลท่านพ่อและน้องสาวของเจ้าให้ดี ข้าไม่อาจให้อภัยเจ้าได้จริงๆ แต่เจ้ายังมีโอกาสที่จะไถ่บาป ทันทีท่านต้องยกโทษให้ข้ารู้ว่าข้าผิดไปแล้วหากข้ารู้ว่าท่านคือองค์เทียนจุนข้าก็ไม่จำเป็นต้องกลัวตระกูลลานเลยแม้แต่น้อยท่านต้องการให้ข้าชดใช้ความผิดอย่างไรบอกข้ามาข้าจะไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอน สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านไป แต่ยังสามารถคว้าอนาคตไว้ได้ ท่านพ่อได้จากไปแล้ว แต่เราไม่อาจปล่อยให้โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นกับเจียซินซ้ำสองได้โดยเด็ดขาด ข้าจงใจที่จะไม่เปิดเผยตัวตนของข้าต่อตระกูลลานเมื่อครู่นี้ ข้าเกรงว่าตระกูลลานจะหนีไม่ได้ ข้าจะจัดการให้จีหลงเซิงจงใจปล่อยเสือกลับเข้าป่า ให้ตระกูลลานจัดงานแต่งงานตามปกติ ในเวลานั้นขณะที่พวกเขาประมาทเราจะช่วยเจียซินออกมา
ทันทีข้าควรทำอย่างไรดีเจ้าจงนำกระบี่มหาบรรพตไปที่ตระกูลหลานและบอกสมาชิกตระกูลหลานว่าเทียนจุนได้มาถึงด้วยตนเองแล้วข้าได้โยนกระบี่มหาบรรพตทิ้งไปและหนีไปอย่างตื่นตระหนกเทียนจุนได้ออกคำสั่งสังหารมอบกระบี่มหาบรรพตให้เจ้าเพื่อจับกุมฆ่าผู้แอบอ้างคนนี้เมื่อถึงตอนนั้นจะมีรางวัลอันยิ่งใหญ่ไม่มีปัญหาทันทีข้าจะแก้ไขความผิดพลาดของข้าอย่างแน่นอนอีกอย่างข้าจะจัดงานศพให้ท่านพ่อแต่เจ้าถูกห้ามไม่ให้เข้าร่วมท่านพ่อและข้าไม่ต้องการเห็นหน้าเจ้าอีกต่อไปเข้าใจแล้วข้าจะออกไปทันทีถ้าเขาเป็นองค์เทียนจุนจริงๆทำไมเขาถึงไม่กล้าฆ่าข้าเรื่องนี้ต้องมีเหตุผลซ่อนอยู่เบื้องหลังท่านพ่อลูกชายของท่านนอกตันอยู่ขอให้ท่านไปสู่สุคติลูกจะตอบแทนท่านในชาติหน้านั่นมันนี่ไปรีบไปเร็วเข้าไปรีบไปเร็วเข้าทั้งเทียนหงเจ้าดาวหางดวงนี้มาถึงแล้วจริงปล่อยน้องสาวของข้ายังสามารถปล่อยให้พวกเจ้ามีศพที่สมบูรณ์ได้ครั้งที่แล้วตระกูลหลานของข้าก็มีเมตตาจากนั้นเลี้ยงวันเกิดให้บิดาของเจ้าแต่เจ้ากับจงใจทำลายงานตระกูลหลานจะแต่งงานกับน้องสาวเจ้าแล้วเจ้ายังจะมาสร้างปัญหาที่นี่อีกหรือเจ้าไม่อยากเห็นครอบครัวของเจ้าได้ดีหรือไงการปิดปากและมัดมือน้องสาวของข้าเจ้าเรียกสิ่งนั้นว่าการทำดีต่อนางหรือทุบตีเตะถีบบังคับให้นางคำนับในงานแต่งเจ้าเรียกนั่นว่าทำดีกับนางหรือพวกเจ้าคือสัตว์เดรัจฉานในคราบมนุษย์พวกที่เรียกตัวเองว่าขุนนางผู้ทรงอำนาจสมคบคิดกันแม้แต่ความจริงที่อยู่ตรงหน้าพวกเจ้าท่านเพิกเฉยต่อพวกเขาอยู่หรือข้อเท็จจริงก็คือน้องสาวของเจ้าหากนางได้แต่งงานเข้าตระกูลหลานก็จะได้รับเกียรติและความมั่งคั่งไม่สิ้นสุดจะเป็นแปลนไปอย่างสิ้นเชิงจากนี้ก้าวขึ้นสู่ชนชั้นสูงและการที่เจ้าอ้างว่าจะช่วยน้องสาวของเจ้าก็เป็นเพียงการบังคับให้นางมกลับไปสู่สภาพเดิมที่ไม่มีภูมิหลังเป็นแค่เด็กสาวบ้านนอกที่ไม่มีอนาคตถูกต้องแล้วการตีคือความเสน่หาการดูดาคือความรักถ้าพวกเราไม่ได้ปฏิบัติต่อเธอเหมือนคนในครอบครัวของเราเองทำไมพวกเราถึงต้องใส่ใจเธอมากขนาดนี้ด้วยไร้สาระสิ้นดีเฉียวชิงนั่นคือสิ่งที่เจ้าคิดเช่นกันหรือระหว่างงานแต่งงานเจ้าแซงจับเจียซินเป็นตัวประกันข่มขู่ข้าจากนั้นข้าก็แซงทำเป็นยอมจำนนเพื่อให้คนตระกูลแลลดความระมัดระวังแล้วเจ้าก็จะพาเจียซินหนีไปตราบใดที่เจ้าและเจียซินปลอดภัยข้าก็จะไม่เหลือความกังวลใดๆอีกเข้าใจแล้วหลังจากที่ทั้งเทียนหงจำนนข้าจะไม่สามารถจับกุมเขาได้อย่างไม่ได้หรือไอ้สัตว์เลวนี้เกือบจะหลอกข้าได้การทำให้ตระกูลหลานขุนเคืองเกียรติยศและความมั่งคั่งของข้าไม่อาจปล่อยให้เขาทลายมันได้ดูเด็ดขาดทั้งเทียนหงครั้งที่แล้วข้าเคารพท่านในฐานะพี่ชายนั่นคือเหตุผลที่ข้าไม่ทำให้เรื่องน่าเกลียดเกินไปแต่ท่านก็ยังคงไม่ยอมหยุดหย่อนพยายามทำลายเรื่องดีๆระหว่างเจียซินกับข้าปล่อยเจียซินอย่าเข้ามาใกล้หากเข้ามาใกล้อีกคราวเดียวข้าจะฆ่าเจียซินแล้วฆ่าตัวตายตามหากไม่ร่ำรวยข้าขอตายเสียดีกว่าได้อย่าใจร้อนตอนนี้คุกเข่าลงและยอมจำนนซะดีๆทำตัวดีๆความสนใจของยามตระกูลแลนตอนนี้อยู่ที่ข้าทั้งหมดเป็นโอกาสที่ดีเฉียวชิงตอนนี้แหละพาเจียซินหนีไปให้เร็วไอ้กันเดี๋ยวเข้าอะไรนะถังเสี่ยวซิ่งแกกล้าดียังไงมาทรยศตระกูลหลานของเรานี่มาลูกป่าทหารองค์คักตระกูลหลานรวมพลหยุดพวกเขาไว้ให้ข้าเฉียวชิงเจ้าพาเจียซินออกไปอย่างรวดเร็วข้าจะคุ้มกันการถอยของพวกเจ้าทั้งสองเมื่อไม่มีความกังวลจากด้านหลังพวกมันก็ไม่สามารถเทียบข้าได้เร็วเข้าเฉียวชิงรีบเคลื่อนไหวเจ้ามายืนตะลึงอยู่ที่นี่ทำไมแกเฉียวชิงเจ้ากำลังทำอะไรพี่ชายแผนของท่านช่างยอดเยี่ยมจริงๆข้าเกือบจะเชื่อท่านจริงๆแล้วว่าท่านคือเทียนจุนน่าเสียดายตระกูลหลานในเฉินบุคคลผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพโตเทียนมาถึงแล้วและเขามองทะลุแผนการของท่านถังเทียนหงไม่มีใครเต็มใจร่วมโศกนาฏกรรมนี้กับแกตระกูลถังของแกพังที่น่าไปนานแล้วแกกล้าดียังไงที่ยังพยายามหลอกล่อเสี่ยวชิงให้สมคบคิดกับแกต้องการให้เขาติดตามแกไปยังดินแดนชายแดนเพื่อใช้ชีวิตที่น่าสังเวชอย่างนั้นหรือถูกต้องแล้วพี่ชายข้าแตกต่างจากท่านข้าไม่อยากทำลายอนาคตของตัวเองข้าขอโทษทั้งเฉียวชิง
ข้าถือว่าเจ้าเป็นดั่งเลือดเนื้อของข้า ข้ายินดีที่จะปล่อยเรื่องที่ผ่านมาให้ผ่านไป หวังว่าเจ้าจะกลับตัวกลับใจ ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเจ้าจะยอมทำเพื่อเพียงแค่ผลประโยชน์เล็กน้อย ทรยศต่อญาติของตนเอง เจ้ามันเกินเยียวยาแล้วจริง ข้าดูถูกข้าเกินเยียวยาแล้วหรือหากครอบครัวทางหาย film ไม่ชัน was ที่สุด translated and แต่ narrated ยัง by ยืนกรานที่จะรับเขาไว้ media. ข้าคงมีที่ดีกว่านี้ให้ไปบางที่ตระกูลร่ำรวยบางตระกูลอาจทาลูกชาย และคงรับข้าเป็นบุตรบุญธรรมข้าคงได้เป็นทายาทของตระกูลผู้มีเกียรติเป็นนานแล้วข้าแค่กำลังเลือกเส้นทางที่ข้าควรจะเดินตามตั้งแต่แรกท่านโทษข้าไม่ได้ ๆ เจ้าไม่สามารถเปลี่ยนสันดานเดิมได้จริงๆ ข้าเห็นแก่ความผูกพันฉันพี่น้องของเรา ข้ายังต้องการไว้ชีวิตเจ้า ในเมื่อเจ้าปฏิเสธที่จะสำนึกผิด ก็อย่าโทษข้าที่ไร้ความปราณี เขายังเดินได้อยู่ได้อย่างไร เสี่ยวชิง รีบแทงเขาอีกครั้งสิ ข้าใครจะไม่รอบโจมตีข้าจะเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้อย่างไรไอ้คนชั่วที่ว่ากองทัพโตเทียนมาถึงแล้วยอมจำนนเดี๋ยวนี้ได้พ้นสายแห่งกองทัพโตเทียนสิงห์วานซานมาแล้วปีศาจอย่าทำบุญบาป สิงห์ว่านซาน ผู้ยิ่งใหญ่จากกองทัพโตเทียนที่ตระกูลแลนเชิญมา ที่แท้ก็เป็นเจ้าเอง ข้าจะถือว่าเจ้ามีความเข้าใจอยู่บ้างถูกต้องแล้วบุคคลผู้นี้คือแม่ทัพในกองทัพโตเทียนเราลงมาจากแท่นเทียนจุนเท่านั้นแม่ทัพสายสิงห์วานซานท่านแม่ทัพสิงห์เขามองทะลุได้ทันทีแผนชั่วของเจ้าในการนางอิงบารมีเทียนจุนเช่นนั้นเจ้าก็แค่รอรับการชดใช้กรรมได้เลย ตั้งแต่โบราณตำแหน่งถูกต้องย่อมได้รับเกียรติ แม่ทัพที่รองจากเทียนจุนเพียงคนเดียว ควรจะเป็นแม่ทัพขวาจีรงเซิง เจ้ากลายเป็นตาตั้งแต่เมื่อไหร่ สิงห์ว่านซาน จีรงเซินเจ้าเด็กน้อย เจ้าเปิดเผยเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ท่านแม่ทัพสิงห์รู้ทุกอย่างว่าเจ้ากับจีรงเซินผู้นั้นสมคบคิดกันทำความชั่ว สมคบคิดทำลายชื่อเซินเทียนจุนขโมยกระบี่มหาบันทการก่อวุ่นวายในงานเล่นเทียนจุนยุยงกองทัพโตเทียนส่งต่อคำสั่งของท่านเทียนจุนโดยมิชอบเพียงข้อใดข้อหนึ่งในนี้เป็นอาชญากรรมร้ายแรงถึงขั้นประหาร9 ชั่วโคตรหากเจ้าโคกศีรษะและสารภาพตอนนี้บางทีเจ้าอาจจะเจ็บปวดน้อยลงบ้าง ข้าไม่คาดคิดเลยว่า ในขณะที่กำจัดคนทรยศภายใน ข้าจะได้ปลาตัวใหญ่ขนาดนี้ เท่าที่ข้ารู้ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นใครก็ตาม ที่ก่ออาชญากรรมใดๆที่เจ้ากล่าวถึง ก่อนที่จะเคลื่อนพล ต้องได้รับความยินยอมจากเทียนจุน เจ้าเคลื่อนพลโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้ากำลังไม่เคารพเทียนจุนอยู่หรือ ปีศาจที่อวดดียังคงเผยแพร่ข่าวลือที่เป็นอันตรายอยู่ที่นี่ความพักดีของข้าต่อเทียนจุสวรรค์และโลกเป็นพยานการส่งกองทัพออกไปก่อนก็เพราะข้ากลัวว่าจีรงเซินโจรทัพผู้นั้นจะแจ้งเตือนเจ้าและปล่อยให้เจ้าปีศาจร้ายนี้หนีไปได้ถูกต้องแล้วเมื่อเจ้าถูกจับกุมและถูกนำตัวไปหาท่านเทียนจุนตำแหน่งผู้ช่วยที่ได้รับความไว้วางใจนี้ก็จะตกเป็นของท่านแม่ทัพสิงห์หยุดเสียเวลาพูดกับมันได้แล้วถ้าหากทั้งหมดจงฟังคำสั่งของข้าจับกุมมันเข้าไป ส่วนพวกเจ้าคนโง่ทั้งหลาย ความอดทนของข้าหมดลงแล้ว ฟังให้ดีพวกเจ้าทุกคน ข้าคือผู้ที่กวาดล้างทั่วทั้งจักรวาล ผู้ไร้เทียมทานทั่วทั้งสี่คาบสมุทร ผู้นำแห่งกองทัพโตเทียน เทียนจุน ทั้งเทียนหงเจ้าลงเรื่องไปกับการแสดงของตัวเองจริงๆตอนนั้นท่านแม่ทัพสายสิงห์วานซานเจ้ายังกล้าอ้างเป็นเทียนจุดีหรือเจ้าเบื่อที่จะมีศีรษะของเจ้าวางอยู่บนบ่าเพราะมันหนักเกินไปแล้วหรือ เฉียวชิง พี่ชายของเจ้าช่างน่าสงสารจริงๆ ความตายกำลังจะมาถึง แต่เขากลับเริ่มใช้จินตนาการเพื่อทำให้ตัวเองชาชิน การกระทำของเทียนจุนในกองทัพเป็นความลับอย่างแท้จริงข้า The เคยเห็น film ทีม was ด้านหลังของท่านเท่านั้น translated and narrated แต่บุคคล by เช่นท่านเทียนจุน media. แม้ว่าจะไม่เคยเห็นใบหน้าที่แท้จริงของท่านก็ไม่ใช่คนที่ป่าสิวป่าซ่อยอย่างเจ้าจะสามารถแอบอ้างได้อย่างไม่ได้ถูกต้องแล้วท่านแม่ทัพสิงห์บุคคลผู้นี้เป็นกบฏแก่สิ้นเชิงข้าขอเสนอว่าเราควรตัดลิ้นของมันก่อนเพื่อแก้แค้นให้ท่านเทียนจุน พวกคนโง่ตาบอด พวกสิ่งมีชีวิตที่ไร้ความสำคัญ ดูเหมือนว่าพวกเจ้า จะไม่ยอมหลั่งน้ำตาจนกว่าจะได้เห็นลงศพ กระบี่มหาบัพการ กลับมา เจ้าพยายามแอบอ้างพลังศักดิ์สิทธิ์ของเทียนจุนยืมอำนาจของท่านตระกูลหลังของเรากระบี่มหาบันทการถูกเก็บไว้อย่างแน่นอนมานานถูกฝังไว้ที่เมืองแรกตระกูลหลังของเราอยู่ห่าง500 กิโลเมตรยิ่งไปกว่านั้นมันถูกหุ้มด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กเว้นแต่จะเป็นท่านเทียนจุนด้วยตนเองไม่มีใครสามารถปิดมันออกมาได้เจ้าควรเลิกความคิดนั้นไปได้เลย
แค่500 กิโลเมตรเท่านั้นหรือเช่นนั้นก็ปล่อยให้กระสุนบินไปอีกสักหน่อย ยังคงดิรันอยู่ที่นี่อีกหรือกระบี่มหาบรรพกาศเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เทียนชุนใช้ปากโจรและขยายอาณาเขตไป700 กิโลเมตรแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเวทมนต์ชนิดใดที่เจ้าแทบไปก่อนหน้านี้เพื่อสั่งการกระบี่มหาบรรพกาศแต่ผู้ที่สามารถข้ามระยะทาง500 กิโลเมตรเรียกกระบี่มหาบรรพกาศคือแทนเทียนชุนฮัลโหลยาแล้ววันนาตะคูลานกระบี่มหาบรรพกาศที่เราผนึกไว้ทะลุคอนกรีตออกมาอย่างกระทันหันและบินไปยังยืนเฉินอะไรนะกระบี่มหาบรรพกาศยังคงสามารถเชื่อฟังคำเรียกของเขาได้อย่างไรนี่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ไหมว่าบุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราผู้นี้บุคคลธรรมดาที่มีรูปลักษณ์ไม่โดดเด่นผู้นี้แท้จริงแล้วคือท่านเทียนชุนนี่คือมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นหัวแต่ไม่เห็นหางหรือท่านลุงท่านผู้จริงหรือกระบี่มหาบรรพกาศกำลังมาถึงจริงหรือนี่อาจเป็นกลอุบายพิศาจจริงหรือไม่เจ้าเด็กนี้กำลังทำอะไรอยู่ ฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาต้องติดสินบนคนงานเหมือง และจงใจปล่อยข้อมูลเท็จ ใช่ต้องเป็นเช่นนั้นแน่เจ้าเด็กนี้ต้องกำลังเล่นคนอยู่แน่เจ้าสายเลวเจ้าเสถังข้าไม่มีเวลามาเล่นกับเจ้าหากเจ้าอยากให้น้องสาวมีชีวิตอยู่เจ้าต้องรีบสารภาพความผิดและยอมจำนนต่อกฎหมายทันที พี่คารีไปเถอะ ได้ข้ายอมจำนนก็ได้อย่าทำให้เรื่องยากสำหรับน้องสาวของข้าเลย พี่ อย่าไปฟังพวกเขาไม่ต้องห่วงฉัน เจียซิน ร้องให้คำควรเจ้าช่างน่ารำคาญเสียจริง ฉันขอร้องละปล่อยพี่ชายของฉันไปเถอะฉันยอมแต่งงานกับคุณฉันยินดี เจ้าเป็นคนมีเหตุผลขึ้นอย่างกระทันหันดูเหมือนว่าน้องสาวคนนี้ต้องการให้พี่ชายของนางซ้ำซ้อนเสียแล้ว เจียซินกระบี่มหาบรรพการของข้าจะมาถึงทันที พี่ อย่าฝืนตัวเองเลย ครั้งนี้ถึงตาฉันที่จะปกป้องพี่บ้างแล้ว The film was translated and พิธีที่เรา narrated เริ่มไว้ by ยังไม่เสร็จสิ้น Media. ฉันจะทำให้เสร็จ คุณช่วยปล่อยพี่ชายของฉันไปได้ไหมคะ นั่นขึ้นอยู่กับว่า การก้มศีรษะของเจ้าจริงใจแค่ไหน เจียซินอย่าไม่ หญิงผู้น้อยคนนี้ถังเจียซิน ยินดีจะแต่งงานกับล้านหยุนห่าวเป็นภรรยาเขา ไม่นะเจียซิน ดูสภาพของเจ้าตอนนี้สิ เจ้ายังไม่สามารถปกป้องตัวเองได้เลย และเจ้าก็กำลังลากยายของเจ้าลงไปด้วย เห็นได้ชัดว่าน้องชายและน้องสาวของเจ้า มีความเกี่ยวข้องกับตระกูลหลังของเรา เจ้าดึงดันที่จะทิ้งอนาคตอันยิ่งใหญ่นี้ และดึงดันที่จะต่อต้านพวกเราทำไมเจ้าต้องทำให้ตัวเองลำบากขนาดนี้ พวกที่ถึงคราวอับจน พวกเจ้าไม่มีเวลาเหลือมากพอที่จะพูดพร่ำแล้ว เจ้ายังคงพูดจาแข็งกร้าวท่าทีของเจ้าเช่นนี้หากเพียงแต่เจ้าจะเป็นเหมือนน้องสาวของเจ้าได้ ให้ดีขึ้นอีกสักหน่อยข้าคงจะคิดว่าเรื่องนี้ สามารถจบลงได้แค่นี้ แต่ตอนนี้ข้าไม่คิดว่ามันจะพอแล้ว เจ้าต้องก้มกราบอีกครั้ง ไอ้สารเลว ก้มหัวลง ปฏิบัติต่อน้องสาวเจ้าอย่างไม่แยแส เจ้ายังกล้าพูดว่าทำเพื่อประโยชน์ของนางหรือ เป็นความน่าซื่อใจคดอย่างที่สุดแท้จริง ทั้งเทียนหงอย่าทำเกินไปนะทั้งเจสินได้ก้มกราบแทนเธอแล้วท่านไม่แสดงความสำนึกบุญคุณเลยหรือเจสินต้องทนทุกข์ทรมานไม่สิ้นสุดก่อนที่ท่านจะพอใจหรือแล้วไหมเจ้าไม่พอใจหรือเช่นนั้นข้าก็จะแทนพี่ชายของเจ้าอีกครั้ง ฉันมีความสุข เจียซินอย่า ภรรยาที่ดีของข้าเด็กดีอย่างไรก็ตามตอนนี้ข้าเป็นใจแล้วข้ารู้สึกว่าคนอย่างพี่ชายของเจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นที่เกิดของข้าเจ้ามาเป็นอนุพันยาของข้าแทนเถิด เอาล่ะข้าถังเจียซิน ยินดีที่จะเป็นอนุพันยาของล้านหยุนห่าว เกิดอะไรขึ้น พ่อคะดูโทรศัพท์ของพ่อเร็วเข้า มีวัตถุบินที่ไม่สามารถระบุได้กำลังเข้าใกล้หยุ่นเฉิงอย่างรวดเร็ว ขอให้ประชาชนทุกคนงดออกนอกเคหสถาน วัตถุบินใดที่ไม่สามารถระบุได้หรือว่าจะเป็นกระบี่มหาบรรพการหากเป็นเช่นนั้นทั้งเทียนหงเรียกกระบี่มหาบรรพการจริงหรือพวกเขาไม่ได้บอกว่ามีเพียงเทียนชุนเท่านั้นที่สามารถเรียกกระบี่มหาบรรพการจากระยะไกลขนาดนั้นได้ ความหายนะของพวกเจ้ามาถึงแล้ว ยอมจำนนเดี๋ยวนี้ข้าสามารถไว้ชีวิตพวกเจ้าได้ แม่ทัพสิงห์ท่านแน่ใจจริงหรือว่าเด็กผู้นี้ไม่ใช่เทียนชุนตระกูลหลาน
ได้รับการยกย่องเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในยุนเฉินข้าคิดว่าพวกท่านจะมีความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่านี้ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าพวกท่านจะเป็นแค่คนมองเห็นภัยที่ไม่มีจริงพวกท่านทุกคนชั่วร้ายผู้นี้หลอกมานานขนาดนี้และยังคงเชื่อกลอุบายของเขาอีกหรือนี่มันเป็นทีมแท้ผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาที่มาช่วยปกปิดเท่านั้นแม่ทัพสิงห์โปรดยกโทษให้ข้าที่บังอาจเด็กผู้นี้เต็มไปด้วยแผนการอันเฉลยข้าขอเสนอให้ประหารเขาณที่นี้ทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงความยุ่งยากที่อาจตามมาประหารชีวิตณที่นี้เลยหรือ Film was translated ซิงว่าน and ซานคิดว่าตนเองมีคุณสมบัติพอหรือ แม้แต่เทียนจุนจะประหารอาชญากรเขาก็ยังต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่เหมาะสมคนต่ำต้อยเช่นเขาที่ให้ความสำคัญกับตำแหน่งเหนือสิ่งอื่นเขาจะเสี่ยงอาชีพการงานของตัวเองได้อย่างไร สำหรับอาชญากรชูชายอย่างเจ้าปีศาจผู้โอหังถ้าข้าประหารเจ้าก่อนแล้วเขาได้ไงล่ะ การกระทำตามแรงกระตุ้นการเหยียบย่ำกฎหมายนี่คือเหตุผลที่เจ้าไม่เคยได้งานสำคัญ และเจ้ายังกล้าส่งเสียง AI อีกหรือได้ข้าจะส่งเจ้าไปสู่ปาโลกอยู่นี่แหละหยุดและถ้าฝ่ายขวาที่รวมเส้นมาถึงเพื่ออารักขาเจ้าซาสิงห์วันซานเจ้ากล้าได้ยังไงถึงกับกล้าผูกมัดเทียนจุนและยังแจกกระบี่เข้าใส่ท่านอีกสิงห์วันซานเจ้าไม่เห็นหัวตัวเองแล้วหรือผู้ใต้บังคับบัญชามาช่วยช้าไปข้าน้อยก็อภัยโทษจากเทียนจุนแม่ทัพจี้ในงานเลี้ยงวันเกิดครั้งที่แล้วท่านไม่ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นหรือว่าทั้งเทียนหงผู้นั้นไม่ใช่เทียนจุนนั่นเป็นท่านเทียนจุนท่านไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนเดียวกันไปเพื่อไม่ให้ศัตรูไหวตัวไม่เช่นนั้นเราจะล่อพวกเจ้าออกมาได้อย่างไรพวกแกดำเหล่านี้โดยเฉพาะเจ้าสิงห์วันซานเทียนจุนปฏิบัติต่อเจ้าอย่างมีเมตตาแทนที่จะสร้างคุณงามความดีและชื่อเสียงและตอบแทนเทียนจุนเจ้ากลับแยกแยะผิดชอบชั่วดีไม่ได้ไปคบค้าสมาคมกับพวกกบฏเหล่านี้ตั้งใจจะสังหารเทียนจุนโทษที่เจ้าสมควรได้รับคืออะไรหยุดทำเป็นหมอนท่าถงนั้นได้แล้วและอาศัยอำนาจบารมีของเสือแม้ทัพสิงห์ได้มองทะลุแล้วแผนการชั่วร้ายของเจ้าที่ร่มเสริมเจ้าอาศัยคนอื่นที่ไม่รู้ชมหน้าที่แท้จริงของเทียนจุนโดยพลการหาคนธรรมดามาสวมรอยเป็นเทียนจุนพยายามที่จะกีดกันเทียนจุนตัวจริงน่าเสียดายข้ามองทะลุแผนการนี้มานานแล้วแผนสมคบคิดจับองค์ประมุขเป็นตัวประกันสังคุณนามหากเจ้าคุกเข่าและสารภาพความผิดตอนนี้ข้ายังสามารถดูคำนึงถึงการที่เราเคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันพูดคำดีๆส่งสามคำกับเทียนจุนแทนเจ้าได้สิงห์ว่านซานหยุดหลอกตัวเองเสียทียับยั้งชั่งใจก่อนถึงหน้าผาและยังมีเวลาให้กลับตัวข้าจำได้ว่าเจ้าเคยสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศชาติหากเจ้าสารภาพและยอมมอบตัวต่อกฎหมายตอนนี้ข้าอาจจะพิจารณาเพียงแค่ถอดถอนเจ้าออกจากตำแหน่งเท่านั้นและไว้ชีวิตเจ้าอย่าเนรคุณแค่เจ้าคนเดียวเจ้าคู่ควรที่จะมาออกคำสั่งกับข้าหรือได้ซะเทียนจุนโทรวันไอ้เท่าเจ้าทุ่มเทกับการแสดงนี้จริงๆตัวเห็นแก่ตัวแทนที่หามาจากไหนเขาไม่รู้เจ้ากล้าที่จะสู้กับข้าจนตายจริงๆหรือเพื่อวันนี้ข้าพักอาวุธและรอรุ่งอรุณหลายปีแล้วเจ้าอายุมากแล้วและไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอีกต่อไปสิงห์วันซานหากข้ารู้ความทะเยอทะยานของเจ้าก่อนข้าควรจะประหารเจ้าไปนานแล้วตราบใดที่วันนี้ข้ายังมีลมหายใจอยู่เจ้าจะแต่ต้องทำเทียนจุนแม้แต่น้อยก็ไม่ได้ถ้าเขาเป็นท่านเทียนจุนจริงเขาจะต้องการให้เจ้าก้าวออกมาต่อสู้หรือข้าคิดว่าพวกเจ้าสองคนนั่นแหละที่ไม่สามารถแสดงละครต่อไปได้แล้วใช่ไหมถูกต้องแล้วเทียนจุนที่แท้จริงเขาจะถูกคนธรรมดาอย่างข้าแทงได้อย่างไรทั้งเทียนหงแอบอ้างเป็นเทียนจุนเป็นการดูหมิ่นเทียนจุนอย่างร้ายแรงที่สุดข้าปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนน้องชายของข้านั่นเป็นเหตุผลที่ข้าไม่ได้ระวังตัวเจ้าตีความว่านั่นเพราะข้าเป็นคนไร้ประโยชน์หรือทั้งเฉียวชิงข้าหวังว่าเมื่อเจ้าวิงวอนขอความเมตตาในภายหลังอย่าใช้ความสัมพันธ์สายเลือดเป็นข้ออ้างอีกทั้งเฉียวชิงแกมันคนอกตันยูฉันเชื่อว่าพี่ชายของฉันคือเทพสวรรค์เตรียมตัวลงนรกได้เลยและชดใช้บาปให้พ่อเจ้าผู้ป้าทั้งเทียนหงในเมื่อเจ้าปฏิเสธความเมตตาเช่นนั้นก็จงรอรับศพน้องสาวของเจ้าได้เลยเจ้าหมดเวลาแล้วนี่กระบี่มหาบัพการนี่คือกระบี่มหาบัพการจริงหรือเป็นไปได้อย่างไรนอกจากท่านเทียนจุนเองแล้วจะมีใครอื่นได้อย่างไรอันเช่นกระบี่มหาบัพการจากเรียพลีตังเทียนหงเขาคงไม่ใช่ท่านเทียนจุนจริงๆใช่ไหมท่านนายพลสิงห์เกิดอะไรขึ้นกันแน่ท่านไม่ได้บอกว่าวัตถุบินแดนเขาเป็นกลอุบายของผู้สมรู้ร่วมคิดของท่านเทียนหงหรือและกระบี่มหาบัพการมาบินอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรญาติทุกท่านความบังเอิญมันต้องเป็นความบังเอิญแน่กระบี่มหาบัพการนี้ต้องเป็นของปลอมไม่เช่นนั้นทั้งเทียนหงต้องหลอกล่อท่านเทียนจุนและให้ท่านเทียนจุนอัญเชิญมันมาให้เขาสรุปคือทั้งเทียนหงไม่มีทางเป็นท่านเทียนจุนได้
กบในบ่อเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวกว้างใหญ่ ในที่สุดเจ้าก็พูดไม่ออกแล้วใช่หรือไม่สิงห์ว่านซานเจ้าเคยติดตามท่านเทียนจูนออกรบความแท้จริงของกระบี่มหาบรรพการนี้เจ้าต้องรู้ดีที่สุดตอนนี้เจ้ายังคงแซงมองไม่เห็นและหลอกลวงตัวเองและผู้อื่นอีก ท่านแม่ทัพสิงห์ท่านแม่ทัพสิงห์พูดอะไรหน่อยสิท่านไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดเงียบๆใช่ไหมเขาไม่มีทั้งการศึกษาและความสามารถเป็นแค่คนธรรมดาเขาจะเป็นเทียนจุนไปได้อย่างไรนั่นคือกระบี่มหาบรรพการของชิงปองไม่ได้ทั้งเทียนหงคือทั้งเทียนจุนจริงๆเมื่อเรื่องมาถึงแค่นี้แล้วข้าจะลือท่าให้ถอยกลับไปที่ใดๆอีกข้าสู้คอยตามสถานการณ์และทำผิดให้หนักขึ้นไปเลยดีกว่าหากข้าสามารถฆ่าเขาได้ The film was ข้าอาจจะสามารถ translated ขึ้นแทนที่เขาได้ and narrated by M Media. ท่านเทียนจุนมีไฟดำอยู่บนหน้าผาหากท่านยอมให้ข้าดูไกลๆข้าก็จะสามารถตัดสินได้ว่าท่านเป็นท่านเทียนจุนจริงหรือไม่ เอาล่ะมองดูให้เต็มตา ไปตายซะท่านเทียนจุนระวังมดพยายามสั่นคลอนต้นไม้ใหญ่ประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินไปในเมื่อเจ้ารู้ว่าได้กระทำความผิดร้ายแรงเจ้าไม่เพียงแต่ไม่ยอมถอยกลับก่อนถึงขอบเวแต่กลับยิ่งทำหนักขึ้นไปอีกพยายามอย่างเปล่าประโยชน์ที่จะเอาชีวิตข้าเจ้าได้เลือกเส้นทางแห่งความตายแล้ว ท่านเทียนจุนได้โปรดเมตตาเทียนจุนพี่ชายของข้าคือเทียนจุนจริงๆนั่นหมายความว่าหากข้าไม่ได้โลภในชื่อเสียงและโชคลาภและเพียงแค่เรากำกลับมาอย่างมีชัยของพี่ชายตระกูลทางของเราคงประสบความสำเร็จสูงกลายเป็นผู้ที่เหนือกว่าผู้อื่นข้าไม่เชื่อมันเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งหมดหลอกลวงตระกูลหลานของข้าทุ่มเททรัพยากรทั้งหมดแต่ยังหาตำแหน่งให้ลูกชายข้าได้เพียงตำแหน่งผู้กองในกองทัพโตเทียนเท่านั้นเขาที่เป็นเทียนลูกชาวนาธรรมดาจะสามารถกลายเป็นท่านเทียนจุนที่อยู่เหนือคนนับหมื่นได้อย่างไรในโลกนี้ยังมีความยุติธรรมเหลืออยู่บ้างไหม ความยุติธรรมนั้นเที่ยงตรงแม้ว่าข้าจะมาจากตระกูลต่ำต้อยนับตั้งแต่ข้าเข้าร่วมกองทัพข้าได้ปกป้องชายแดนของชาติสังหารศัตรูนับไม่ถ้วนอาศัยความดีความชอบทางทหารเพื่อก้าวขึ้นจากทหารธรรมดาทีละขั้นจนได้เป็นเทียนจุนส่วนตระกูลหลานของเจ้าแม้ว่าวงตระกูลของเจ้าจะโดดเด่นเจ้ากลับดูถูกเหยียดหยามสามัญชนสูบเลือดเนื้อพวกเขาบุตรชายคนโตของเจ้าไม่มีแม้แต่ความสามารถที่แท้จริงอาศัยเพียงการคุ้มครองของตระกูลเท่านั้นนี่แหละคือผลกรรมที่สมควรได้รับวิธีแห่งสวรรค์ได้ลงทันแล้วเจ้าพูดเหลวไหลเจ้ามีเวลาให้พยายามอีกเพียงไม่กี่ปีจะเทียบได้อย่างไรกับปราบทานศตวรรษของตระกูลหลานเรามันไม่ยุติธรรมนี่มันไม่ยุติธรรมคำพูดเหล่านี้เก็บไว้เป็นคำพูดสุดท้ายของเจ้าและค่อยๆพูดออกมาท่านเทียนจุนได้ปลดปล่อยชีวิตข้าด้วยข้าสับสนไปชั่วขณะทุกชื่อเสียงและโชคลาภบดบังตาดังคำพลาที่ว่าความไม่รู้ไม่ถือเป็นความทิพย์ตั้งแต่แรกเริ่มข้าไม่ทราบถึงตัวตนที่แท้จริงของท่านท่านไม่สามารถเพียงเพราะข้าไม่สามารถจำท่านได้ชั่วขณะแล้วลงโทษข้าได้ถ้าเจ้าตอนที่ข้าเปิดเผยตัวตนครั้งแรกพูดเช่นนี้ข้าอาจจะยังสามารถให้โอกาสเจ้ากลับตัวกลับใจได้แต่จี้หลงเซิงและข้าได้เตือนเจ้าอย่างชัดเจนหลายครั้งแต่เจ้ากลับทำเป็นหูทวนลมโดยสิ้นเชิงเมื่อกระบี่มหาบรรพการมาถึงเจ้าพยายามจะเอาชีวิตข้าจะเชื่อได้อย่างไรว่าเจ้าไม่ได้กระทำโดยรู้ตัวท่านเทียนจุนไม่จำเป็นต้องเสียเวลาพูดกับเขาวันนี้พวกเราคือปล่อยให้แผนการชั่วร้ายของเขาสำเร็จหากเราปล่อยสื่อปากเข้าปากเขาจะต้องหาโอกาสวางแผนร้ายต่อท่านอีกแน่นอนสู้ฆ่าเขาเสียเพื่อกำจัดปัญหาในภายภาคหน้าจะดีกว่าท่านเทียนจุนท่านต้องไม่ฟังเขาเด็ดขาดเขาจะตั้งกับดักนี้เพื่อกำจัดคู่แข่งหากท่านฆ่าข้าก็จะไม่มีใครเหลือที่จะคอยตรวจสอบเขาได้ในที่สุดเขาก็จะวางแผนร้ายต่อท่านเช่นกันเจ้าเพิ่งพูดว่าในที่สุดเขาก็จะวางแผนต่อต้านข้าเช่นกันถ้าเป็นเช่นนั้นเจ้ากำลังยอมรับว่าเจ้าตั้งใจที่จะยึดบัลลังก์อย่างนั้นหรือไม่ผมท่านเทียนจุนได้โปรดฟังคำอธิบายของข้านี่ไม่ใช่แผนของข้ามันเป็นของตระกูลหลานใช่ทั้งหมดนี้เป็นความคิดของตระกูลหลานอะไรนะพวกเขาเพื่อที่จะแย่งชิงตำแหน่งท่านเทียนจุนบังคับข้าให้ร่วมมือกับพวกเขาตัวการสำคัญคือตระกูลหลานสิงห์วันซานเจ้ากำลังพูดเหลวไหลสิ้นดีเจ้าสิงห์วันซานตอนนั้นข้าถูกปลดและคุมขังในคุกสวรรค์ข้าจะมีโอกาสได้พบท่านได้อย่างไรเป็นท่านเองที่ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันและบอกกับพวกเราว่าท่านสามารถช่วยพวกเราแก้แค้นทั้งเทียนหงได้องค์เทียนจุนโปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วนสิงห์วันซานผู้นี้เขามีตำแหน่งสูงส่งพวกเราเป็นเทียนตระกูลหลานเล็กๆจะมีคุณสมบัติพอได้อย่างไรที่จะบีบบังคับให้เขายึดบัลลังก์องค์เทียนจุนโปรดพิจารณาให้ถี่ถ้วนวางใจได้เลยพวกเจ้าทุกคนจะไม่มีใครรอดไปได้สิงห์ว่านซานผู้ดำรงตำแหน่งอันทรงเกียรติของแม่ทัพใหญ่โตเทียนมือขวาของเทียนจุนควรทุ่มเทกายใจเพื่อสามัญชนอย่างถูกต้อง
และจงรักภักดีต่อเทียนจุนอย่างที่สุดทว่าเจ้ากลับมีจิตใจที่ชั่วร้ายไม่เพียงแต่ใช้อำนาจในทางที่ผิดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวยังแอบวางแผนยึดบัลลังก์อีกด้วยตามกฎหมายแล้วตำแหน่งราชการของเจ้าจะถูกเพิกถอนเจ้าจะถูกประหารในวันที่กำหนดทหารลากตัวเขาออกไป นี่เป็นความเข้าใจผิดทหารพุ่งโจซิงวานซานไปที่คุกสวรรค์องเทียนจุนโปรดฟังคำอธิบายของข้าท่านปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ไม่ได้เพื่อเห็นแก่แคว้นหงข้าได้สร้างคุณูปการนั้นโดดเด่นท่านปฏิบัติต่อข้าเช่นนี้ไม่ได้ช่วยข้าด้วยองเทียนจุนทรงปริชาญาณอย่างแท้จริงข้าสงสัยสิงวานซานผู้นี้มานานแล้วว่าเขามีเจตนาอะไรนั่นคือเหตุผลที่ข้าปล่อยศัตรูไปก่อนเพื่อจับทีหลังจงใจนำเขามาต่อหน้าท่านเพื่อป้องกันไม่ให้เขาหลบหนีไปได้ถูกต้องแล้วองเทียนจุนสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเพียงการแสดงเพื่อสถานการณ์จุดประสงค์ก็เพื่อเปิดโปงท่าแท้ของสิงวานซานและดึงพวกเขาออกมาหากพวกเราได้ล่วงเกินท่านไปบ้านพวกเราต้องขออภัยอย่างยิ่งถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องขอบคุณตระกูลหลานของเจ้าไม่จำเป็นการกำจัดภัยคุกคามภายในกองทัพโตเทียนเป็นสิ่งที่ตระกูลหลานของข้าสมควรทำหากองเทียนจุนรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณอย่างแท้จริงเพียงแค่คือตำแหน่งเดิมให้กับนายน้อยของข้าถูกต้องเจ้าคิดจริงๆหรือไม่ว่าข้าเป็นคนโง่ที่ถูกหลอกได้ง่ายพวกเราไม่กล้าเจ้าสังหารบิดาของข้าลักพาตัวน้องสาวของข้าและทำให้ข้าอายต่อหน้าสาธารณชนตระกูลหลานของเจ้าได้กระทำความชั่วร้ายทุกอย่างที่จินตนาการได้ในเมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วพยายามที่จะอาศัยการแสดงอีกครั้งเพื่อให้รอดพ้นไปได้หรือจีหลงเซิงเตรียมพร้อมลากพ่อลูกคู่นี้ออกไปหักขาพวกเขาและเนรเทศพวกเขาไปยังชายแดนพวกเขาดูถูกสามัญชนไม่ใช่หรือเช่นนั้นก็ให้พวกเขาได้สัมผัสอย่างแท้จริงชีวิตของสามัญชนจับกุมพวกเขาขอรับองเทียนจุนนี่มันไม่ยุติธรรมรับทานเขาแก่100 ปีของตระกูลข้าทุกทำลายลงในวันเดียวยักษ์เจ้าคิดว่าเจ้าชนะแล้วจริงๆหรือแล้วยังไรแล้วถ้าเจ้าเป็นถึงองค์เทียนจุนเจ้าก็ยังคงล้มเหลวในการปกป้องบิดาของเจ้าไม่ใช่หรือข้าแนะนำให้เจ้าสุภาพกับคนตระกูลหลานมากขึ้นมิฉะนั้นข้าจะเอาชีวิตสมาชิกครอบครัวคนสุดท้ายของเจ้าไปถูกต้องแล้วตอนนี้น้องสาวของเจ้าอยู่ในมือของเราถ้าเจ้าต้องการให้นางมีชีวิตอยู่ก็จงทำตามคำสั่งอย่างเชื่อฟังพูดมาเจ้าต้องการอะไรตราบใดที่เจ้าปล่อยน้องสาวของข้าสามารถตอบสนองทุกความต้องการของเจ้าองเทียนจุนที่เพิ่งจะสมส่งและยิ่งใหญ่เมื่อครู่ฉะนั้นตอนนี้จึงต้องมาเปิดปากเจรจาต่อรองกับข้าแล้วเจ้าอ้างอยู่เสมอว่าตระกูลหลานของข้าดูถูกสามัญชนแต่เจ้าเคยมองพวกเราอยากให้เกียรติเราหรือไม่เจ้าก็ไม่ต่างอะไรจากพวกเราไม่ใช่อาศัยสถานะที่สมของเจ้าลงการอำนาจและแสวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่นข้าจะบอกให้หากเจ้าต้องการให้ข้าปล่อยตัวน้องสาวของเจ้าจะต้องมอบตำแหน่งองเทียนจุนให้กับข้ามิฉะนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดคุยกันอีกและปล่อยพี่ชายกับพ่อของฉันด้วยให้สมาชิกตระกูลหลานของเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยและอยู่ดีมีสุขดูเหมือนว่าเจ้าจะเข้าใจผิดในเรื่องหนึ่งตำแหน่งเทียนจุนไม่ได้มาจากการพูดแต่มาจากการต่อสู้เพื่อให้ได้มาแม้ว่าข้าจะมอบกระบี่มหาบาทการนี้ให้เจ้ากองทัพโตเทียนทั้งหมดก็จะไม่ยอมรับเจ้าดูเหมือนเรื่องนี้จะไม่มีช่องว่างสำหรับการเจรจาเช่นนั้นข้าก็จะส่งน้องสาวของเจ้าไปร่วมกับบิดาของเจ้าน้องสาวเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมพี่ฉันคิดว่าจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้วไม่เป็นไรจีหลงเซิงเตรียมพร้อมจัดการหาคนพาเสี่ยวจีของฉันไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลหากมีปัญหาใดๆอย่าลืมแจ้งให้ฉันทราบขอรับไปเดี๋ยวนี้ทำเชียวชิงเจ้าเป็นแค่สุนัขรับใช้ของตระกูลหลานข้าเท่านั้นแต่เจ้ากระแทงข้าหรือเจ้าต่างหากที่เป็นสุนัขข้าคือบุตรชายคนที่2ของตระกูลท่านน้องชายของเทพสวรรค์ตระกูลหลานของเจ้าปฏิบัติต่อชีวิตเรากับพักว่าไม่เคารพกฎหมายเลยแม้แต่น้อยข้าทนเจ้ามานานแล้ววันนี้ข้าจะดำเนินการตามความยุติธรรมแทนสวรรค์และกำจัดผู้ก่อฝ่าแห่งดุลเชิงสิ้นซากตั้งเสี่ยวชิงตอนที่เจ้ายังยากจนและไร้ความสามารถตระกูลหลานของฉันให้โอกาสเจ้าได้ผงาดอตอนนี้เจ้าหันมาต่อต้านเราและปฏิเสธความดีความชอบเจ้าไม่อับอายบ้างหรือหนีไปรีบหนีเร็วท่านเทียนจุนสมาชิกตระกูลหลานของดิฉันก็ถูกท่านจับกุมไปแล้วและทรัพย์สินของครอบครัวเราก็ถูกท่านยึดดิฉันเป็นเพียงสตรีที่อ่อนแอโปรดไว้ชีวิตดิฉันด้วยดูสิข้าก็ถูกแทงไปครั้งหนึ่งแล้วเรามาจบเรื่องนี้กันเถอะหากเจ้ายังคงทำให้ข้าลำบากชีวิตของข้าอาจจะต้องสูญสิ้นการจะตายมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกส่งล้านอิงหาไปโรงพยาบาลปล่อยเขาให้รอดเพื่อสอบปากคำทีหลังขาของล้านอี้เหรินก็หักด้วยให้เธออยู่เป็นเพื่อนแกไปกับพ่อของเธอท่านเทียนจุนโปรดเมตตาด้วยท่านเทียนจุนพี่ชายสิ่งที่ท่านทำนั้นน่าพอใจอย่างยิ่งแกยังกล้าเรียกฉันว่าพี่ชายอีกหรือพี่ชายท่านกำลังทำอะไรอยู่เมื่อครู่ข้าแค่หลบตระกูลหลานเท่านั้นแผนของเรายังคงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนของข้าแม้แต่มีดที่แกแทงฉันนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนของแกด้วยใช่ไหมแน่นอนพี่ชาย
ท่านคือเทศวรรณแค่บาดไทยจากมีดย่อมทำอันตรายท่านไม่ได้ยินแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นหากข้าแสดงและไม่ทำอย่างเต็มที่ตระกูลหลานก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายและอีกอย่างสุดท้ายข้าก็เป็นคนช่วยเจียซินไว้ข้าได้ไถ่โทษด้วยความดีความชอบแล้วพี่ชายข้าขอร้องท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่แกสามารถเข้ากับสมาชิกตระกูลล่านได้ดีขนาดนี้ทักษะในการเสแสร้งของแกช่างเหมือนกันอย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามแกช่วยเจียซินไว้ปฏิเสธไม่ได้ฉันสามารถให้โอกาสแกได้ ขอบคุณพี่ชาย เข้ามาคุกเข่าลงและขอโทษท่านพ่อของเรา เพราะลูกดูแลท่านได้ไม่ดีลูกสมควรตายลูกอกตันอยู่ ต่อหน้าท่านพ่อของเราฉันแค่อยากจะถามคำถามสุดท้ายกับแกตราบใดที่แกตอบตามความจริงไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไรก็ตามฉันจะไว้ชีวิตแกถ้าแกกล้าโกหกอีกครั้งแกจะต้องลงไปแล้วขอโทษพ่ออย่างเหมาะสมคารับปะว่าจะตอบตามความจริง ท่านพ่อของเราอย่างไรกันแน่ท่านเสียชีวิตได้อย่างไรเป็นความจริงที่พ่อของข้าเสียชีวิตด้วยอาการป่วยแต่ข้าไม่อยากฆ่าตัวเพียงพวกเขาจะตายและไม่ทำอะไรข้าควรบอกทางเทียนหงดีไหมจะเกิดอะไรขึ้นหากหลังจากที่เขารู้ความจริงแล้วเขาจะผิดคำพูดไม่ข้าบอกความจริงไม่ได้พี่ชายท่านต้องเชื่อข้าพ่อของเราเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจริงๆมันไม่เกี่ยวข้องกับข้าเลยจริงๆรายงานองค์เทนจุนรายงานการชนสูตรบิดาของท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านเสียชีวิตด้วยอาการป่วยจริงๆเห็นไหมข้าพูดถูกหลักฐานชัดเจนตอนนี้ท่านคงไม่สงสัยข้าอีกแล้วใช่ไหมฉันจะถามแกเป็นครั้งสุดท้ายการตายของท่านพ่อของเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแกจริงๆใช่ไหมแน่นอนข้าขอสาบานต่อสวรรค์พ่อของเราไม่ได้ถูกฆ่าอย่างแน่นอนหากข้าเป็นคนทำข้าขอให้ทุกรถชนตายทันทีที่ก้าวออกจากบ้านแม้ว่าการชนจะไม่ทำให้ข้าตายข้าก็ยินยอมให้ท่านตัดสินข้าจะไม่ปริปากบนแม้แต่น้อยดีเช่นนั้นฉันก็วางใจได้ไปกันเถอะกลับบ้านกันเถอะดีเจ้าโม่เชื่อมันง่ายได้ขนาดนี้เมื่อข้าลงหลับปักฐานได้แล้วไม่ช้าก็เร็วข้าจะหาโอกาสกำจัดเจ้าเพื่อสวยสุขเกียรติยศและความมั่งคั่งเพียงผู้เดียวพอดีเลยฉันมีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้แกลองดูสิของขวัญอะไรท่านสุภาพเกินไปแล้วพี่ชายมันคือของขวัญอะไรกันเชียวชิงในเมื่อเจ้าถูกเปิดโปงแล้วเช่นนั้นมาพูดอย่างเปิดเผยต้องไปโทรมาเถอะมาคุยกับเทคูลานกันแกอาจจะไม่ทันสังเกตบ้านหรูที่แกเช่าหลังนั้นมีกล้องวงจรปิดภายในพี่ชายมันไม่ใช่อย่างนั้นโปรดฟังคำอธิบายของข้ายังมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหมทรยศน้องสาวของตัวเองนั่งดูเฉยๆในขณะที่พ่อของแกทนทุกข์จากอาการป่วยจนเสียชีวิตการที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้แกมันเลวกว่าสัตว์เดรัจฉานเสียอีกพี่ชายข้าถูกความหลงผิดครอบงำชั่วขณะโปรดยกโทษให้ข้าด้วยให้โอกาสข้าอีกครั้งฉันให้โอกาสแกมากพอแล้วเป็นแกเองที่ปฏิเสธที่จะสำนึกผิดฉันไม่มีอะไรจะพูดกับแกอีกแล้วจีหลงเซิงสั่งขังเขาไว้ในคุกสวรรค์รอคำสั่งประหารพี่ชายทั้งข้าไม่ได้ข้าเป็นน้องชายของท่านนะนับตั้งแต่วันที่แกตัดขาดฉัน The film was translated and narrated by M. น้องชายในใจของฉันก็ตายไปแล้วอย่าลืมที่แกพูดไว้ว่าฉันจะจัดการกับแกอย่างไรก็ได้ตามใจชอบแกจะไม่มีข้อตำหนิใดๆไม่ข้าจะตายไม่ได้จับตัวเขาขอรับงานศพของถังหายพ่อเจียซินทุกอย่างเรียบร้อยดีโปรดวางใจได้พ่อพี่เทียนหงได้สสางบัญชีกับเหล่าคนชั่วทั้งหมดแล้วพ่อหลับให้สบายเถอะครับนับจากนี้ไปเจียซินกับฉันจะสบายดีทั้งคู่ครอบครัวของเราในที่สุดก็ได้กลับมารวมกัน